คือจริงๆไม่ได้คิดอะไรมากแค่อยากสร้างบ้านสักหลังหนึ่งที่ลูกค้าให้เราออกแบบเนี่ยให้มันอยู่สบายจริงๆให้ตอบรับกับพฤติกรรมของลูกค้าจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าต้องแบบดังเป็นเกรดเด็กหรืออะไรเงี้ยแต่แค่แบบมีความสุขกับจุดนี้แค่นั้นเองได้เห็นงานที่เราเริ่มออกแบบแล้วสร้างเสร็จแต่ละหลังเห็นรอยยิ้มลูกค้าแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างไม้นะตอนเด็กเนี่ยเราก็เห็นคุณพ่อไปสร้างบ้านแล้วสร้างอยู่ไม่กี่คนก็เสร็จภายในไม่กี่เดือนเลยอะก็เลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูมหัศจรรย์อย่างคนไม่กี่คนแล้วสร้างบ้านแบบให้คนอยู่ได้โดยใช้เวลาน้อยมากเลยไม่กี่เดือนเนี่ยสร้างบ้านได้เสร็จผนวกกับพี่สาวเนี่ยเรียนวิศวะโยธาเราก็อยากจะเป็นเหมือนพ่อบ้างอยากจะเป็นเหมือนพี่สาวบ้างอะไรเงี้ยก็เลยพยายามหาคณะที่เหมาะกับเราพอไปดูตัวเองอีกทีก็คือก็ไม่ได้เก่งด้านวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์อะไรมากขนาดนั้นแต่กลับมาชอบคิดเขียนมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าคณะสถาปัตย์ก็น่าจะเหมาะกับเราที่สุดตอนเรียนก็งงๆอะฮะเขาสอนอะไรเราว่าอะไรเงี้ยก็คือเขาสอนเราหลากหลายมากเลยตั้งแต่ดออิ่งยันไปคำนวณโครงสร้างไปเรื่องจิตวิทยาเรื่องนู่นเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นดอทจุดที่มันเยอะมากเลยเราไม่สามารถที่จะไปต่อดอทให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันได้นะฮะคือเราก็จะงงทำไมต้องให้เราเรียนเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยทำไมไม่เรียนเรื่องเน้นออกแบบไปเลยในสมัยนั้นอาจจะไม่มีสื่อที่แบบบอกเล่าว่าวิชาชีพเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือเราก็จะงงกับตอนเรียนมากก็เลยต้องมาอยู่กับตัวเองเยอะๆแล้วก็เข้าหาธรรมชาติพอเรียนเสร็จไปเที่ยวป่ารู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยมันให้อะไรเราเยอะมากเลยช่วยกล่อมเกลาจิตใจเราช่วยทำให้เราสงบลงช่วยให้เราอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นช่วยให้เราสามารถต่อจุดที่อาจารย์พยายามโยนใส่ให้เราเนี่ยที่เป็นดอทเนี่ยเชื่อมโยงต่อกันได้พอเห็นภาพลางๆว่าอ้อวิชาชีพเราเป็นอะไรประมาณนี้นะทำไมต้องเอาวิชานี้มาใช้ในวิชาชีพเราทำไมเราต้องเข้าใจคนทำไมต้องอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสอนเรามันสามารถเอามาผนวกใช้กับวิชาชีพได้หมดเลยแต่จุดที่เปลี่ยนแนวทางการออกแบบเลยเนี่ยคือพอจบออกมาเนี่ยฮะก็ไปออกแบบบ้านให้ลูกค้าท่านหนึ่งเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ภูเก็ตคือด้วยความที่เราเรียนจากตำราจากตะวันตกเนาะก็จะเห็นงานโมเดิร์นอะไรต่างๆเราก็ชื่นชอบมากนี่เราก็ไม่ได้เข้าใจว่าไอ้งานโมเดิร์นเนี่ยสภาพอากาศที่โน่นกับที่นี่มันไม่เหมือนกันเราก็ก๊อปปี้แค่เปลือกเราไม่ได้เข้าใจเรื่องแก่นแท้ของงานที่เขาดีไซน์เป็นกล่องมันโอ้โหกระจกเยอะอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันเท่สุดละแต่พอมันสร้างเสร็จเนี่ยกลายเป็นว่ามันอยู่ไม่ได้มันร้อนมันชื้นเพราะว่าอย่างภูเก็ตเนี่ยวิวที่ดีที่สุดคือด้านทิศตะวันตกก็ต้องเปิดทิศตะวันตกให้เห็นวิวมากที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าพอเปิดปุ๊บ radiation ความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้ามาแทนที่จะเห็นวิวสวยๆแทนที่จะได้ลมทะเลสบายๆกลับกลายเป็นห้องเย็นหรือตู้เย็นที่ไปวางแล้วมองไม่เห็นวิวอะไรเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเรียนมาตั้ง5 ปีแล้วเราไปไม่ได้เข้าใจแก่นของการออกแบบก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโทด้านนี้นะครับด้านอีโคแล้วก็ช่วงที่เรียนเสร็จเนี่ยเราก็เลยมาเปิดออฟฟิศชื่อ Eco Architect ซึ่งมีความตั้งใจว่าบ้านทุกหลังที่ออกแบบเนี่ยมันต้องอยู่สบายจริงๆต้องเป็นเบสิกต้องเป็นพื้นฐานว่าต้องอยู่สบายแล้วก็ต้องหายใจร่วมกับธรรมชาตินะครับพอได้โจทย์มาปุ๊บเราต้องวิ่งไปที่ไซต์เลยนะเพราะว่าเราไม่สามารถเดาได้ว่าสภาพอากาศตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแนวทางที่เราออกแบบให้อยู่สบายจริงเราต้องเข้าใจสภาพอากาศก็คือ Design by Climate ว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นเขามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเราจะรับข้อดีจากธรรมชาติที่ให้เราได้ยังไงเราจะเลือกอยู่กับเขายังไงคอมโพรไมซ์กันยังไงให้เขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการออกแบบวิชาชีพนี้สอนให้เราฟังให้เยอะแล้วก็คิดตามแล้วทำให้เรารู้จักตัวเองคือพอเราฟังคิดตามถามตอบไปมากับลูกค้าแล้วเราก็มาถามตอบกับตัวเองเนี่ยมันทำให้เรารู้จักที่จะถามตัวเองมากขึ้นว่าเราชอบอะไรเราอยากจะมีความสุขแค่ไหนแค่อยากเห็นแค่ว่าเรื่องสภาวะน่าสบายการอยู่ร่วมกับธรรมชาติการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในแนวทางของแพสซีฟเนี่ยจริงๆอยากให้ทุกออฟฟิศเนี่ยเป็นเบสิกที่ใช้ไม่ได้มองเรื่องอื่นไกลคือถ้าเราช่วยกันแค่เรื่องแค่ประมาณนี้ผมมองว่าวิชาชีพเนี่ยมันจะจับต้องได้ง่ายขึ้นคือถ้าทุกออฟฟิศเลยเนี่ยออกแบบบ้านแล้วบ้านอยู่โคตรสบายเลยคือคนที่เข้าไปใช้งานจริงๆ
มันจะสัมผัสได้ง่าย แล้วก็มันทำให้เขาเข้าใจสถาปนิกมากขึ้นบางทีเราอาจจะไปเน้นแค่เปลือกแล้วมันดูแค่สวยงาม แต่ว่าแก่นจริงๆของการอยู่อาศัยมันไม่ได้มันก็ไม่ได้มันก็คือแค่เปลือกคืออยากให้เรื่องแก่นพวกนี้เป็นเบสิกเป็นฟันดัมเมนทัลของการออกแบบที่ทุกออฟฟิศใช้แล้วมันจะเกิดเป็นพลังขับเคลื่อนให้โลกเรามันน่าอยู่ขึ้น